สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PNS จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดตำนานผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดคนหนึ่งของอาร์เซนอลและเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติอังกฤษซึ่งอดีตผู้รักษาประตูคนนั้นคือเดวิดซีแมนมีชื่อเต็มของเขาคือเดวิดแอนดรูซีแมนเดวิดซีแมนเกิดเมื่อวันที่ 19 กันยายน ปีคริสตศักราช 1963 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ 60 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม จากนั้นนะครับ เดวิดซีแมนมีสัดส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ 193 เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่ประเทศอังกฤษ จากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของเดวิดซีแมนกันดีกว่านะครับเดวิดซีแมนเขารับหน้าที่เป็นตำแหน่งผู้รักษาประตู โดยเดวิดซีแมนเป็นผู้รักษาประตูที่มีความสูงและมีสัดส่วนร่างกายที่ค่อนข้างใหญ่ ซึ่งเดวิดซีแมนเขาเป็นผู้รักษาประตูที่มีความโดดเด่นในด้านปฏิกิริยาการตอบสนองที่รวดเร็วมีความว่องไวและการรับรู้ตำแหน่งที่ยอดเยี่ยมและความกล้าได้กล้าเสียในจังหวะออกมาเก็บบอลหรือออกมาตัดบอลในจังหวะอันตรายและเดวิดซีแมนเขามีความเป็นผู้นำและมีประสิทธิภาพควบคุมพื้นที่ในกรอบเขตโทษและจัดระเบียบแนวหลังของเขาได้เป็นอย่างดีโดยในช่วงที่เดวิดซีแมนทำหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับเขาจะมีนิสัยหรือท่าทางที่เยือกเย็นสงบนิ่งแต่ดูทรงมีอำนาจและมีความน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูกเวลาในการสั่งการเพื่อนร่วมทีมซึ่งเดวิดซีแมนเขายังเชี่ยวชาญในการป้องกันและการหยุดการสังหารจุดโทษของฝ่ายทีมตรงข้ามได้อีกด้วยและด้วยความสามารถที่ว่ามานี้ทั้งหมดนะครับเดวิดซีแมนมักจะได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกในช่วงนั้นเลยแต่ถึงแม้เดวิดซีแมนจะเป็นผู้รักษาประตูที่สุดยอดเพียงใดนะครับแต่เขานั้นมีข้อเสียอยู่ซึ่งในด้านข้อเสียของเขานะครับนั่นคือเขามีปัญหาในการป้องกันลูกยิงจากระยะไกลและฟอร์มไม่คงเส้นคงวาของเขานะครับมักทำให้เกิดปัญหาอยู่บ่อยครั้งต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของเดวิดซีแมนต่อนะครับเดวิดซีแมนเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีคริสตศักราช 1982 ในช่วงอายุวัย 19 ปี โดยเดวิดซีแมนเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรปีเตอร์โบโลยูไนเต็ดสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษซึ่งเดวิดซีแมนเขาอยู่ลงรับใช้ให้กับสโมสรปีเตอร์โบโลได้2ฤดูกาลโดยลงเล่นให้กับปีเตอร์โบโลได้ถึง109นัดรวมทุกรายการและหลังจากนั้นในช่วงปีคริสตศักราช 1984 เดวิดซีแมนเขาได้ย้ายจากสโมสรปีเตอร์โบโลเข้าสู่สโมสรเบอร์มิงแฮมซิตี้สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษโดยในช่วงแรกของเดวิดซีแมนกับเบอร์มิงแฮมนะครับเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและพาสโมสรเบอร์มิงแฮมซิตี้จบอันดับที่2ของลีกเช็กกันดิวิชั่นเป็นอดีตลีกฟุตบอลอันดับ2ของประเทศอังกฤษและเลื่อนขึ้นสู่ลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษในช่วงนั้นซึ่งลีกเช็กกันดิวิชั่นในตอนนั้นนะครับในปัจจุบันนี้คือลีกแชมเปี้ยนชิพในปัจจุบันที่เราเรียกกันหลังจากที่เดวิดซีแมนพาสโมสรขึ้นสู่ลีกสูงสุดแล้วนะครับเขาก็ได้อยู่ลงรับใช้ให้สโมสรเบอร์มิงแฮมได้อีก1ฤดูกาลและได้มองหาความท้าทายใหม่ๆและย้ายสโมสรไปในที่สุดโดยเขาอยู่ลงรับใช้ให้กับสโมสรเบอร์มิงแฮมซิตี้ได้2ฤดูกาลโดยลงเล่นให้กับเบอร์มิงแฮมได้ถึง84นัดรวมทุกรายการและหลังจากนั้นในช่วงปีคริสตศักราช 1986
เดวิดซีแมนเขาได้ย้ายจากสโมสรเบอร์มิงแฮมซิตี้เข้าสู่สโมสรควีนส์พาร์คเรนเจอร์สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษโดยในช่วงแรกของเดวิดซีแมนกับควีนส์พาร์คเรนเจอร์นะครับเดวิดซีแมนเขาสามารถโชว์ฟอร์มเด่นและรักษาฟอร์มเด่นได้อย่างต่อเนื่องซึ่งในช่วงนั้นนะครับเดวิดซีแมนเป็นผู้รักษาประตูอังกฤษอันดับต้นๆที่เป็นที่พูดถึงและเป็นที่น่าจับตาฟอร์มตั้งแต่เขาย้ายเข้าสู่สโมสรใหม่ๆในช่วงนั้นเลยโดยเขาอยู่ลงรับใช้สโมสรควีนส์พาร์คเรนเจอร์ได้ถึง4ฤดูกาลและเดวิดซีแมนก็ได้มองหาความท้าทายใหม่ๆอีกครั้งซึ่งเขาลงเล่นในนามสโมสรควีนส์พาร์คเรนเจอร์ได้ถึง175 นัดรวมทุกรายการและได้ย้ายสโมสรไปในที่สุดโดยในช่วงปีคริสตศักราช1990เดวิดซีแมนเขาได้ย้ายจากสโมสรควีนส์พาร์คเรนเจอร์เข้าสู่สโมสรอาร์เซนอลสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอังกฤษโดยในช่วงแรกของเดวิดซีแมนกับอาร์เซนอลนะครับเดวิดซีแมนเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและเป็นที่ชื่นชอบของแฟนอาร์เซนอลในช่วงเวลานั้นซึ่งเขายังพาสโมสรคว้าแชมป์ลีกดิวิชั่น1เป็นอดีตลีกฟุตบอลอันดับสูงสุดของประเทศอังกฤษในฤดูกาลแรกได้ทันทีซึ่งลีกดิวิชั่น1ในตอนนั้นนะครับในปัจจุบันนี้คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษในปัจจุบันที่เราเรียกกันโดยเดวิดซีแมนเขายังโชว์ความสุดยอดในการเป็นผู้รักษาประตูด้วยการสร้างสถิติเสียเพียงแค่18 ประตูจากการลงเล่นใน38 นัดของลีกในฤดูกาลแรกของเขาและหลังจากนั้นนะครับเดวิดซีแมนเขาก็พาสโมสรอาร์เซนอลคว้าแชมป์มากมายและลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนานโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่เดวิดซีแมนลงรับใช้สโมสรอาร์เซนอลนะครับเดวิดซีแมนพาสโมสรอาร์เซนอลคว้าแชมป์อย่างแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศอังกฤษได้3 ฤดูกาลซึ่งผมรวมแชมป์ลีกดิวิชั่น1รวมเข้าด้วยกันด้วยนะครับและ FA Community Shield ได้ถึง3 รายการและ FA Cup อีก4 รายการซึ่งเดวิดซีแมนเขายังพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์อย่าง EFL ครับและยูฟ่าคัพวินเนอร์ครับอีกอย่างละ1 รายการโดยจุดเปลี่ยนของเดวิดซีแมนกับอาร์เซนอลได้เกิดขึ้นในช่วงปีคริสตศักราช2001ในช่วงนั้นเดวิดซีแมนเขาได้มีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดทั้งฤดูกาลและฟอร์มการเล่นที่ไม่คงที่และได้ลดลงตามช่วงอายุอย่างเห็นได้ชัดจึงเป็นเหตุทำให้เดวิดซีแมนได้คิดทบทวนและได้มองหาสโมสรใหม่ไปในท้ายที่สุดโดยเขาอยู่ลงรับใช้ให้กับสโมสรอาร์เซนอลได้13 ฤดูกาลโดยลงเล่นให้กับอาร์เซนอลได้ถึง564 นัดรวมทุกรายการและหลังจากนั้นในช่วงปีคริสตศักราช2003เดวิดซีแมนเขาได้ย้ายจากสโมสรอาร์เซนอลเข้าสู่สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษในช่วงนั้นย้ำนะครับว่าในช่วงนั้นซึ่งปัจจุบันสโมสรแห่งนี้ได้กลายเป็นสโมสรใหญ่ในอังกฤษไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยในช่วงแรกของเดวิดซีแมนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเดวิดซีแมนเขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้เท่าไหร่นักเนื่องจากเขาได้มีอาการบาดเจ็บและด้วยวัยที่สูงขึ้นซึ่งเขาลงรับใช้สโมสรได้1 ฤดูกาลและลงรับใช้สโมสรได้ถึง26 นัดรวมทุกรายการโดยเขาได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลหลังสิ้นสุดฤดูกาลในปีคริสตศักราช2004ซึ่งเขาอยู่ลงรับใช้ในฐานะสโมสรรวมทุกสโมสรได้ถึง21 ฤดูกาลและลงรับใช้ถึง958 นัดรวมทุกรายการต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของเดวิดซีแมนต่อนะครับเดวิดซีแมนในนามทีมชาตินะครับเดวิดซีแมนลงรับใช้ทีมชาติอังกฤษซึ่งเดวิดซีแมนเขาเปิดตัวในทีมชาติอังกฤษในปีคริสตศักราช1988โดยเดวิดซีแมนในนามทีมชาตินะครับ
เดวิดซีแมนเป็นนักเตะผู้เล่นกำลังหลักและผู้เล่นสำคัญในฐานะผู้รักษาประตูของทีมชาติอังกฤษตลอดในช่วงที่เขาลงรับใช้ทีมชาติในช่วงนั้นเลยซึ่งเดวิดซีแมนในนามทีมชาตินะครับโดยในช่วงแรกของเดวิดซีแมนกับทีมชาติอังกฤษเขาสามารถโชว์ฟอร์มกับทีมชาติได้ดีในระดับหนึ่งและสามารถสร้างผลงานส่วนตัวและสร้างชื่อเสียงของเขาในนามทีมชาติได้แต่เดวิดซีแมนในนามทีมชาติเขาไม่สามารถพาทีมชาติอังกฤษเข้ารอบลึกๆในรายการระดับทีมชาติได้ซึ่งในช่วงหลังนะครับเดวิดซีแมนเขาก็ค่อยโดนลดบทบาทลงเนื่องจากเขาเริ่มมีอายุมากขึ้นและเป็นเหตุทำให้ฟอร์มของเดวิดซีแมนไม่คงที่รวมถึงในช่วงหลังในช่วงนั้นมีผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษฟอร์มโดดเด่นขึ้นหลายคนและจึงเป็นเหตุทำให้เขาค่อยๆโดนลดบทบาทไปในท้ายที่สุดโดยผลงานเด่นๆของเดวิดซีแมนกับทีมชาตินะครับนั่นคือการมีคลีนชีทมากที่สุดเป็นอันดับ3ของทีมชาติโดยมีถึง40คลีนชีทจากการลงเล่นแค่75นัดรวมทุกรายการของทีมชาติซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผมโดยเดวิดซีแมนลงรับใช้ในนามทีมชาติถึง15ฤดูกาลซึ่งเดวิดซีแมนได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีคริสตศักราช 2002 และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเดวิดซีแมนสุดยอดผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดคนหนึ่งของอาร์เซนอลและเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติอังกฤษซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ